which I'm going to just start reading in verse 1. okay first one until Can you pray first? oh okay all right เราจะอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสมาร่วมกันเพื่อฟังพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์ทรงใช้พระวจนะที่เป็นถ้อยคำของพระองค์เพื่อเข้าในจิตใจของเราและจะเปลี่ยนจิตใจของเราขอให้พระองค์ทำงานหนักๆในเราเพื่อเราจะเป็นความสว่างของพระองค์และเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างถูกต้องอธิษฐานเพื่อคนที่ยังไม่ได้รับเชื่อพระองค์ที่จะเปิดใจยอมรับความจริงของพระองค์ด้วยเราอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน In Genesis chapter 1 we have the beginning of everything. ก็ในปฐมกาลบทที่1เรามีการเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง And we know that the book of Genesis, the beginning chapters of the book of Genesis is a historical record. เรารู้ว่าบทแรกของปฐมกาลก็เป็นประวัติ It's a record of the beginning of the world. ก็เป็นประวัติที่บันทึกไว้เกี่ยวกับการเริ่มต้นของโลก And we know the world didn't come into existence all by itself. เรารู้ว่าโลกของเราไม่ได้เกิดเอง We know that God created the world. เราเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกของเรา And the same God who created the world is the God that gave us His word. และพระองค์นั้นซึ่งเป็นคนที่ทรงสร้างโลกเป็นคนที่มอบถ้อยคำของพระองค์ให้แก่เรา So as we read Genesis chapter 1, God gives us details about how He created the world. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านในปฐมกาลบทที่1ก็พระเจ้าให้เราเห็นรายละเอียดบ้างเกี่ยวกับการสร้างโลก But I want to ask a question. แต่อยากถามว่า When God was creating the world, could He see into the future? เมื่อพระเจ้ากำลังสร้างโลกนี้พระเจ้าสามารถมองเห็นในอนาคตไหมครับ Yes, He could. ได้ And when he saw into the future, did He see all of us sitting here? และเมื่อพระเจ้ามองเห็นในอนาคตพระองค์มองเห็นที่เรามาร่วมกันนั่งในห้องวันนี้ Did He know that Jesus Christ would come into the world? พระองค์ทรงรู้ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาในโลกไหม He did. He knew everything before. ได้รู้แล้วก็พระองค์รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง Because God knows everything. เพราะพระองค์มีความรู้ที่เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง And so as we read in Genesis, ก็เมื่อเราอ่านในปฐมกาล we can see things that God gives a hint at before the things come to pass. ก็เราสามารถเห็นบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์แนะนำก่อนมันเกิดขึ้น And one thing that you can find here is in Genesis chapter 1. สิ่งหนึ่งที่เราสามารถสังเกตอยู่ในบทที่So let's read verses 1 and 2. ก็เราจะอ่านข้อที่1ถึงข้อที่2ที่บอกว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น Now we learned before that darkness represents what? ก็เมื่อก่อนเราได้เห็นว่าความมืดก็เป็นสัญลักษณ์อะไรนะชั่วร้าย yeah evil It represents evil. Now this darkness here is not evil because there's no people. อันนี้ความมืดที่เราเห็นในปฐมกาลบทที่1ข้อที่2ก็ไม่เกี่ยวกับความชั่วร้ายเพราะยังไม่มีคนอยู่ But we're reminded of evil because of the New Testament. แต่เรานึกถึงเป็นความชั่วร้ายเพราะสิ่งที่เราเห็นในพระคัมภีร์ใหม่ Because in the New Testament the Bible says God is light and He has no darkness. เพราะในพระคัมภีร์ใหม่เราเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างและไม่มีความมืดเลย So as we read verse 2 we think darkness and we know that represents evil. ก็ในข้อที่2ที่เราเห็นเป็นความมืดเราเข้าใจว่าอันนั้นเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับความชั่วร้าย And we already studied how that the world when it was created started dark. ก็เราได้เห็นว่าเมื่อโลกของเราก็ถูกสร้างขึ้นมาก็มันเริ่มต้นด้วยความมืด Look at verse 3 through 5. ข้อที่3ถึงข้อที่5ที่บอกว่าพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่างก็เกิดขึ้นข้อที่4พระเจ้าทรงเห็นว่าความสว่างนั้นดีและทรงแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเรียกความสว่างนั้นว่าวันและความมืดนั้นว่าคืนมีเวลาเย็นและเวลาเช้า
เป็นวันแรก So we already studied this, that God made light and he made darkness. เราได้ศึกษาไปแล้วว่าพระเจ้าสร้างสิ่งที่มืดสิ่งที่เป็นสว่าง And then he separated them. และพระเจ้าแบ่งแยก Okay, we know day and night. เราเข้าใจเป็นวันเป็นคืน At this time, there's no sun and there's no moon. ในช่วงนี้ก็ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ This is day 1. อันนี้เป็นวันแรก The sun and the moon are not created until day 4. ก็ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจนถึงวันที่ So let's read verse number 14. 4ก็ข้อที่ 14 This is when God creates the sun and the moon and the stars. ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงสร้างดวงดาวต่างๆเราเห็นว่าพระเจ้าตรัสว่าจงมีความสว่างต่างๆของภาคพื้นฟ้าเพื่อแยกวันออกจากคืนให้เป็นหมายกำหนดฤดูวันปี Go ahead and read through. Go ahead and read through verse 19. Oh, thanks. โอเคข้อที่15ต่อไปและเป็นความสว่างต่างๆบนภาคพื้นฟ้าเพื่อส่องสว่างเหนือแผ่นดินก็เป็นดังนั้นพระเจ้าทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้สองดวงให้ดวงที่ใหญ่กว่าครองวันดวงที่เล็กกว่าครองคืนพระองค์ทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วยพระเจ้าทรงตั้งดวงสว่างเหล่านี้ไว้บนภาคพื้นฟ้าให้ทรงสว่างเหนือแผ่นดินให้ครองวันและคืนและแยกความสว่างออกจากความมืดพระเจ้าทรงเห็นว่าดีมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่4 And so you have. I want to point out 3 things that you see in these verses. ก็ในข้อเหล่านี้ก็เราอยากชี้แจง3 สิ่ง You have the earth. ก็เรามีโลก You have the sun. เรามีดวงอาทิตย์ And then you have the moon. และเรามีดวงจันทร์ And the sun and the moon are called lights. ก็ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็เรียกว่าความสว่าง And in verse 15, what are the lights for? และในข้อที่15เราเห็นว่าความสว่างนั้นมีประโยชน์อะไร Okay, yeah, to shine. To shine where? ก็จะส่องสว่างที่ไหน On the earth. On the earth. So just like we said yesterday, the light was not for itself, but for others. ก็เหมือนเราได้เห็นเมื่อวานก็ความสว่างไม่ใช่เป็นเพื่อมันเองแต่เป็นเพื่อคนอื่น And so what we have is we have a picture. ก็สิ่งที่เรามีอยู่ในข้อนี้คือเป็นรูปภาพ The earth represents humanity. ก็โลกเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับไฟมนุษย์ And the sun represents Christ. ก็ดวงอาทิตย์ก็เหมือนเป็นพระเยซูคริสต์ And the moon represents และดวงจันทร์ก็เป็นสัญลักษณ์ใครคริสเตียน Christians. That's correct. แม่นแล้ว That's correct. Now let me ask you a question. ก็ผมอยากถามคุณว่า In these verses, did the earth have light? ในข้อเหล่านี้ก็โลกมีความสว่างไหม They said yes. Where was the light from? ก็ความสว่างมาจากที่ไหน Was the light from the earth? ก็ความสว่างเกิดจากโลกไหม No, and we studied that already, that the world, mankind, has no light. ก็เราได้ศึกษาไปแล้วก็โลกและไฟมนุษย์ก็ไม่มีความสว่าง But God has given the world light just like He has given people light. แต่พระเจ้ามอบความสว่างให้แก่โลกเหมือนพระเจ้าทรงมอบความสว่างให้แก่มนุษย์ Now look at the book of Malachi. ขอเปิดดูในมาลาคีเป็นเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์เดิม Chapter 4. บทที่4Now don't be confused. อย่าสับสน In Genesis chapter 1, the sun and the moon are real things.
ในพระธรรมกาลบทที่1ก็ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็เป็นสิ่งจริง This is not a fairy tale. ก็มันไม่ใช่เป็นนิทาน But for us, as we look at in the New Testament, it can be symbolic of something else. แต่เวลาเราเห็นในพระคัมภีร์ใหม่ก็เราจะเห็นว่าเป็นความจริงแต่สามารถเป็นสัญลักษณ์สำหรับสิ่งอื่นด้วย So in Genesis 1, it's a real historical event. ก็ในพระธรรมกาลบทที่1ก็เป็นประสบการณ์ที่เป็นประวัติ But it helps remind us of spiritual truth. แต่ให้เรานึกถึงความจริงของไฟจิตวิญญาณ Because God is the creator, He can weave in spiritual truth into His Word. ก็เพราะพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์สามารถตั้งความจริงก็เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับสิ่งที่สัมผัสไม่ได้ Who remembers the Passover? ใครคิดถึงวันพาสกาลวันพาสกาลเป็นอะไร It's the day that it's the day before they came out of Egypt. Exactly. And the children of Israel took a lamb and killed the lamb. ก็ชาวอิสราเอลเขาฆ่าลูกแกะตัวหนึ่ง And put its blood around the door. และเขาทาเลือดรอบประตู And God said, when I see the blood, I will pass over your house. และเมื่อพระเจ้าตรัสว่าเมื่อเราเห็นเลือดนั้นก็เราจะผ่านไป Who remembers that? จำได้ไหม Now we know that really happened. เรารู้ว่าอันนั้นเป็นประวัติ But it reminds us of what? แต่มันให้เรานึกถึงอะไร โอเคใช่ เปรียบเทียบ Jesus yeah Yeah, เปรียบเทียบ that's right. It reminds us of Jesus. ก็เรานึกถึงพระเยซูคริสต์เวลาเราคิดถึงวันพาสกาล And this is the same way. ก็อันนี้ก็เช่นกัน Now let's read verse number 2. มาระคีบทที่4ข้อที่2นี่สิมันอยู่ที่ไหนข้อที่2 where is verse 2 Oh there it is okay เจอแล้วโอเคแต่สำหรับคนเหล่านั้นที่ยำเกรงน้ำของเราดวงอาทิตย์แห่งความชอบธรรมซึ่งมีปีกรักษาโรคภัยได้จะปรากฏขึ้นแล้วเจ้าจะกระโดดโลดเด่นออกไปเหมือนลูกวัวออกไปจากดอกคอก นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ชวนเข้ามา Okay, who is the son of righteousness? This is the sun, like the sun outside. ก็อันนี้เป็นความสว่างของความชอบธรรมมันคืออะไร But this is comparing the sun with a person. แต่อันนี้เปรียบเทียบดวงอาทิตย์นั้นกับคน And it says the sun will rise. ก็เราเห็นว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นมา Now remember, what is light? Go- Light represents what? ความสว่างคืออะไรอันนั้นดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์อะไรโอเคเป็นสัญลักษณ์พระเยซู But darkness is โอเคความมืดเป็นชั่วร้ายความสว่างความชอบธรรม righteousness and this says the son of what? อันนี้บอกว่าดวงอาทิตย์ของความชอบธรรม And this is a person that is compared with the sun. ก็อันนี้เป็นคนหนึ่งที่เปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์ And this person is Jesus. และคนนี้คือพระเยซูคริสต์นี่แหละ And here he's called the sun. และในข้อนี้ก็พระเจ้าเรียกว่าพระบุตรนั้นก็เป็นพระอาทิตย์ Now Jesus is not the sun, is not really the sun. จริงๆพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นดวงอาทิตย์นะ This is a comparison. อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ Okay, let's look at Matthew chapter 4. ก็เราจะเปิดดูในมัทธิวบทที่4 And what time I need to be done? about 10:20 to 10:30 If you finish a little early, it's fine. When you're done, you're done. Okay.
start with verse 14. Okay, to Okay, 16. โอเคมัทธิวบทที่4ข้อที่14ต่อไปบอกว่าเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสผ่านทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าแคว้นเซบิลูนและแคว้นนัฟทาลีที่อยู่บนทางไปยังทะเลและพังแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นกาลิลีของพวกต่างชาติประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตายก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้ว This is a prophecy about Jesus. อันนี้เป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ And when Jesus came in that region, และเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาในบริเวณนั้น the prophecy was that those that sat in darkness would see great light. ก็คำพยากรณ์ว่าคนที่อยู่ในความมืดจะเห็นความสว่างอย่างยิ่งใหญ่ The idea is someone is sitting in the dark and the sun rises. ก็เวลาเราเห็นรูปภาพเราเห็นว่ามีคนหนึ่งเขานั่งในความมืดและพระอาทิตย์ขึ้นมา And so in the same way, just like we studied yesterday, when Jesus came, he shined onto the world. ก็เราเห็นว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาก็พระเยซูคริสต์ส่องสว่างให้แก่โลก But did the darkness like him? แต่ความมืดชอบความสว่างไหม No, the darkness did not like him. They did not understand. They did not receive him. ก็ไม่ใช่ก็ความมืดไม่ชอบความสว่างไม่เข้าใจความสว่าง So in what other ways is Jesus like the sun? ก็ในวิธีอื่นๆที่เราสามารถเปรียบเทียบพระเยซูคริสต์เหมือนเป็นพระอาทิตย์ Number one, just like we studied yesterday, he shines to the whole world at once. ก็สิ่งแรกคือเราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ก็ส่องสว่างให้แก่ทั่วโลกพร้อมกัน And we read that in John chapter 1 verse 9. และเราเห็นสิ่งนี้ในยอห์นบทที่1ข้อที่9 But there's also other ways that he represents the sun. แต่มีวิธีอื่นๆที่เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์เปรียบเทียบเหมือนเป็นดวงจันทร์ First of all, ขอโทษดวงอาทิตย์ the sun is perfect light. ก็ดวงอาทิตย์เป็นความสว่างที่สมบูรณ์แบบ When you look at the sun, do you see any darkness? เมื่อมองเห็นดวงอาทิตย์เห็นความมืดอะไรไหม Are there any dark spots? เห็นมีจุดที่เป็นความมืดไหม No, it's perfect light, ไม่มันเป็นความสว่างที่สมบูรณ์ pure light. ก็เป็นสมบูรณ์แบบบริสุทธิ์ It's so bright that there can be no darkness when the sun is shining. จริงๆมันสว่างขนาดนี้ก็ไม่มีความมืดสามารถอยู่เวลาดวงอาทิตย์แสดงออก And that's the righteousness and holiness of the Lord Jesus. อันนี้เป็นความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ Not only that, but for the earth, the sun is the only source of light. ก็ไม่ใช่แค่นี้เองแต่ the earth is the only source of light The sun. ดวงอาทิตย์ก็เป็นแหล่งความสว่างที่เดียวเท่านั้น Right? ใช่ไหมครับ They said no there's also the moon There is a moon. But outside of the moon and the sun, the earth has no light. ก็นอกจากนั้นมีความสว่างไหมครับ It's only the sun. ก็เป็นดวงอาทิตย์ And so Jesus is the only light for the world. ก็พระเยซูคริสต์เป็นความสว่างที่เดียวของโลก But at the end of the day, the sun goes down. แต่ในสิ้นสุดของวันนี้ก็ดวงอาทิตย์จะตก The sun only shines for a limited time. ก็มันส่องสว่างก็เป็นเวลาจำกัด Correct? Is that right? ใช่ไหมครับ And then the night comes. และหลังจากนั้นก็ความมืดเข้ามา Look at John chapter 12. ก็ยอห์นบทที่12 Verse number 34. ข้อที่34 Verse 35 is fine. โอเคขอโทษข้อที่35ที่บอกว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า
ความสว่างจะอยู่ท่ามกลางพวกท่านอีกหน่อยหนึ่งเมื่อยังมีความสว่างอยู่ก็จงเดินไปเถิดเพื่อที่ว่าความมืดจะได้ตามท่านไม่ทันคนที่เดินอยู่ในดวงมืดย่อมไม่รู้ว่าตอนไปทางไหน So the Bible says that only a little while is the light with us. ก็ความสว่างพระคัมภีร์บอกว่าความสว่างอยู่กับเราก็เป็นเวลาจำกัดเป็นเวลานิดเดียว And this is the light of Christ. และอันนี้เป็นความสว่างซึ่งเป็นพระเยซูคริสต์ Like the sun travels across the sky only for a brief period of time. ก็เหมือนดวงอาทิตย์ก็จะเดินทางตามฟ้าอากาศก็เป็นเวลาจำกัด And then it sets. หลังจากนั้นจะตก And darkness comes over the และความ earth. มืดเข้ามา And so Jesus tells his disciples, I'm only going to be here for a short amount of time. และพระเยซูคริสต์ตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่าเราจะอยู่แค่นิดเดียวเอง And he told his disciples, believe in me while you have time. ก็บอกกับพวกสาวกว่าต้องเชื่อในเราเมื่อมีเวลาว่าง And when you believe in me, you will become the children of light. และเมื่อคุณเชื่อในเราก็คุณจะเป็นบุตรแห่งความสว่าง And so, just like we studied yesterday, Jesus went back to heaven. ก็เหมือนเราศึกษาเมื่อวานพระเยซูคริสต์ขึ้นกลับไปสวรรค์ And the day ended. และความวันก็หมดเวลา But one day, the night will be over and the sun will rise again. แต่ก็อีกไม่นานความมืดจะหายไปและพระอาทิตย์จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง Is that correct? ใช่ไหม The sun goes down and the sun comes back up. ก็พระอาทิตย์จะตกและพระอาทิตย์จะขึ้นมาอีก When the night is over, the sun returns. และเมื่อมืดก็หมดเวลาก็พระอาทิตย์ขึ้นมาอีก And one day, Jesus will also return. และพี่น้องก็เช่นกันพระเยซูคริสต์จะกลับมาวันหนึ่ง And his light will shine over the whole world. และความสว่างของพระองค์ก็จะส่องออกไปทั่วโลก But right now, แต่ปัจจุบัน we're in the night. เราอยู่ในความมืด That's why it's so important that you shine as lights. อันนี้เป็นเหตุผลที่สำคัญที่คุณจะส่องสว่าง Because you are like the moon. เพราะคุณเป็นเหมือนดวงจันทร์ Okay, let's look. Okay, so right now it is not. It's like it's compared to night ในปัจจุบันก็เปรียบเสมือนเป็นความมืด because the sun has gone down. เพราะดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว And so the only light the earth has at night is what light? ก็ในกลางคืนก็โลกของเรามีความสว่างคือดวงจันทร์ใช่ The moon. The moon. And so the moon represents the Christian, like we studied yesterday. ก็ดวงจันทร์ก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นคริสเตียน But does the moon have light? แต่ดวงจันทร์มีความสว่างไหม No. Yes. Yeah, you got to know in a yes. No, yes, no. Okay, tell me to explain. โอเคขออธิบายมันไม่มีทำไม โอเคและมีความสว่างเพราะอะไร มันมีความสว่างเพราะว่าโลกของเรามันมืดโลกของเรามันมืดค่ะแล้วเราก็เลยมองเห็นที่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแสงสว่างอย่างนั้นแต่ว่าเป็นเพราะว่าเราอะมืดเลยเราเหมือนกับที่เราอยู่ในที่มืดแล้วเราก็จะมองเห็นความสว่างแม้นิดเดียว โอเคแต่มีความสว่างเกิดจากดวงจันทร์ไหม ไม่มีค่ะ โอเคโอเคจบแค่นี้ก็โอเคนี่เป็นประวัติศาสตร์ไม่ใช่ประวัติศาสตร์นี่เป็นคณิตศาสตร์ไม่ใช่ใช่ก็โอเคก็มันจบทุกคนผ่าน Okay, everybody understands that the moon doesn't have any Okay, light. if you went on the back side of the moon, ถ้าคุณไปข้างหลังของดวงจันทร์ is there any light? มีความสว่างไหม No, it's completely dark ไม่มันมืดเต็มที่ because the moon has no light at all. เพราะดวงจันทร์ก็ไม่มีความสว่างเลย But the moon gets its light from the what? แต่ดวงจันทร์ก็มีความสว่างจากที่ไหน From the sun. From the sun. So when we look at the moon,
whose light are we seeing? ก็เมื่อเรามองเห็นดวงจันทร์เราเห็นความสว่างของอะไรใช่ okay we see the light of the sun The light of the sun. And in the same way, the Christian shines upon the earth at night. ก็เช่นกันคนคริสเตียนก็เราส่องสว่างในความมืด And the earth has no light. แต่โลกของเราก็อยู่มืด And the Christian has no light แต่คริสเตียนก็ไม่มีความสว่าง except the light that comes from Jesus. ยกเว้นความสว่างที่เราได้รับจากพระเยซูคริสต์ Because he has shined in us. เพราะพระเยซูคริสต์ทรงสว่างในเรา And we reflect his light ก็เราเงา upon the earth. เราเงาความสว่างก็ออกไป The moon is a very dark place. จริงๆดวงจันทร์ก็เป็นที่มืด But because of the sun, the moon has great light. แต่เพราะพระอาทิตย์ก็มันมีความสว่างที่ยิ่งใหญ่ When I was in the military, we would go and do exercises in the woods at night. เมื่อผมเคยเป็นทหารบกก็เราจะไปฝึกในป่า And if the moon was full, you could see. และถ้าดวงจันทร์มันเต็มเหมือนช่วงลอยกระทงก็เรามองเห็นได้ But if the moon was not full, you couldn't see anything. แต่ถ้าดวงจันทร์มันมืดก็เรามองไม่เห็นเลย There was no light coming from the earth. ก็ไม่มีความสว่างที่ออกจากโลกของเรา The moon was the light. ก็ดวงจันทร์เป็นแหล่งความสว่าง And so we have light from Christ, and then we shine it to the world around us. ก็เรามีความสว่างของพระเยซูคริสต์และเราส่องสว่างออกให้คนอื่น But the light of the moon is not nearly as bright as the light of the sun. แต่ความสว่างของดวงจันทร์มันไม่เท่ากับความสว่างของพระอาทิตย์ Right? ใช่ไหมครับ Christ is far more righteous than we are. ก็พระเยซูคริสต์เป็นผู้ชอบธรรมมากกว่าเรา And the goodness that we have comes from him, not ourselves. และความดีที่เรามีอยู่ก็มันมาจากพระเจ้าไม่ใช่เกิดจากตนเอง His glory is far greater than ours. พระสิริและศักดิ์ศรีของพระองค์ก็จะเป็นยิ่งกว่าเราเยอะ That's why when the sun and the moon are close in the sky, you can't see the moon. อันนี้เป็นเหตุผลที่เรามีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อยู่ใกล้ๆกันในฟ้าอากาศก็เรามองดวงจันทร์ไม่ได้ And you can't see any of the stars. และมองเห็นดวงดาวไม่ได้ Because they do have light, เพราะว่ามันมีความสว่าง but the sun is far more brilliant. แต่จริงๆดวงอาทิตย์จะสว่างกว่า And so is Jesus than us. และเหมือนพระเยซูคริสต์เปรียบเทียบกับเรา Just like this. ก็เหมือนไฟอันนี้ It's light, but it's not nearly as bright as all the lights in the room. ก็ตอนนี้มันสว่างแต่ไม่สว่างเท่ากับหลอดไฟที่เราอยู่ในห้องนี้ But if you turn these off, this seems much brighter. แต่ถ้าเราปิดไฟทั้งหมดอันนี้ดูสว่างกว่า But also the moon has light, but the light of the moon is imperfect. ก็ดวงจันทร์มีความสว่างแต่เป็นความสว่างที่ไม่สมบูรณ์ How is the light of the moon imperfect? ก็ความสว่างของดวงจันทร์มันไม่สมบูรณ์ได้ยังไง When you look at the moon, you see dark spots. เมื่อเรามองเห็นดวงจันทร์ก็เราเห็นจุดที่มืดนิดหน่อย Now we know from science the dark spots are craters. He found the word ก็เรารู้ว่าเวลาเราเห็นที่จุดดำๆก็เรารู้ว่ามันเป็นหุบเขา But as we look at the moon, we see bright parts and dark parts. ก็เมื่อเราดูดวงจันทร์เราเห็นมีที่สว่างมีที่ไม่ค่อยสว่าง So the light is not pure. ก็มันไม่ใช่เป็นความสว่างที่บริสุทธิ์เหมือนดวงอาทิตย์ Not like the sun. Okay. Correct. And that's like our light, ก็เป็นเหมือนความสว่างของเรา right? Your light is sometimes not pure light, correct? ก็บางครั้งความสว่างของเรามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ Right? Sometimes we have sin in our life and it causes our light to be dim. บางครั้งเรามีความบาปประจำในชีวิตของเราและให้ความสว่างของเราก็จะเบาลง But just like we studied yesterday, we are still the light. แต่เหมือนเราศึกษาเมื่อวานก็เรายังเป็นความสว่าง Whether our light is bright or whether there's dark spots. ไม่ว่าจะเรามีความสว่างที่สมบูรณ์แบบรู้เรายังมีจุดดำๆบ้าง We are still the only light of the world. เรายังเป็นแหล่งสว่างเท่านั้นที่โลกมีอยู่ So we should be bright. เพราะฉะนั้นเราสมควรจะตั้งใจจะเป็นความสว่างที่
สว่างมาก When does the moon appear? ก็ดวงจันทร์มันจะเกิดมาเรามองเห็นเมื่อไหร่ โอเค When the sun goes down. So the sun goes away and then the moon appears. ก็ดวงอาทิตย์ตกและดวงจันทร์มองเห็น And that's what happened with Christ. Christ went back to heaven ก็เช่นกับพระเยซูคริสต์กลับไปสวรรค์ and he left us. และเราเป็นคนเหลือ And so now Jesus, he's invisible. You can't see him, ก็ตอนนี้เรามองเห็นพระเยซูคริสต์ไม่ได้ right? At night, you can't see the sun at all. ก็ในกลางคืนเรามองเห็นความดวงอาทิตย์ไม่ได้ So even though the sun is hidden, ก็ไม่แต่มันพระอาทิตย์ก็ซ่อนไว้ it still produces light on the earth. แต่ยังเป็นแหล่งความสว่างของโลก But the sun produces light on the earth through the moon. แต่พระอาทิตย์ก็จะแสดงความสว่างโดยดวงจันทร์ And that's the way it is with us. ก็เป็นเช่นกับเราในปัจจุบัน The sun has gone down. ก็พระเยซูขอโทษดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว Christ has returned to heaven. พระเยซูคริสต์กลับไปสวรรค์ He's invisible to the world, ก็เราไม่สามารถมองเห็นพระเยซูคริสต์ได้ but we see him. แต่เราเห็นพระองค์ Just like the moon is in the light of the sun. ก็เหมือนดวงจันทร์อยู่ในความสว่างของดวงอาทิตย์ The world cannot see Jesus. ก็โลกของเรามองเห็นพระเยซูคริสต์ไม่ได้ They can't see his glory. เขาไม่สามารถเห็นพระสิริของพระองค์ They ได้ can't see his righteousness. เขาไม่สามารถเห็นความชอบธรรมของพระ They องค์ได้ can't see his light. ไม่สามารถเห็นทรงสว่างของพระอง But ค์ we ได้ see it. แต่เรามองเห็น Do you see it? มองเห็นไหม We have his light in us. เรามีความสว่างที่อยู่ในเรา We have his righteousness in เรา us. มีความชอบธรรมของพระองค์อยู่ในเรา If there's anything good in us, it is because of him. ถ้ามีสิ่งใดสิ่งดีก็อยู่ในเราเป็นเพราะพระองค์ So to the world, Jesus is invisible, ในสายตาของโลกก็พระเยซูคริสต์ก็ไม่ปรากฏมา but he is visible through us. แต่โดยเราก็เขาสามารถเห็นพระองค์ได้ This is the picture of the moon representing the Christian. อันนี้เป็นรูปภาพที่ดวงจันทร์ก็เป็นคริสเตียน And just like we read in Genesis chapter 1, ก็เหมือนเราได้อ่านในปฐมกาลบทที่ the moon is the lesser light. 1ก็ดวงจันทร์ก็เป็นความสว่างน้อย And God gave the moon for the purpose of shining on the earth. ก็พระเจ้ามอบดวงจันทร์เพื่อจะส่องสว่างบนโลก Sometimes Christians are represented by what? บางครั้งคริสเตียนก็เปรียบเสมือนอะไร By the moon, โดยดวงจันทร์ correct? ใช่ไหมครับ But if the moon said, I have brilliant light, แต่ถ้าดวงจันทร์พูดให้ตนเองฟังว่ามีความสว่างก็พอ my light is so wonderful to shine on the earth. จริงๆมีความสว่างพอมันดีสุดยอดเพื่อแสดงขอโทษส่องสว่างให้แก่โลก Does the moon have a right to boast of its light? ก็ดวงจันทร์มีสิทธิ์จะอวดตนเองไหม No. Because the light doesn't come from itself. ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่เป็นแหล่งความสว่าง And so the light that you have, ก็ความ in ส you, ว่างที่เรามีอยู่ the light that I have in me, ความสว่างที่ผมมีอยู่ the righteousness, the goodness, whatever good we do, ก็ความชอบธรรมความดีอะไรก็ตามที่ดีที่เราท when you obey God ำเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า and when you do His will เมื่อเราตามน้ำพระทัยของพระองค์ and when you pray เมื่อเราอธิษฐาน and when you follow Him เมื่อคุณตามพระองค์ and when you take sin out of your life, เมื่อคุณลบทิ้งความบาปออกจากชีวิต those are all things of light. ก็สิ่งนั้นเป็นเกี่ยวกับความสว่าง But you can't boast แต่คุณอวดตัวไม่ได้ because it's God working in you. เพราะเป็นพระเจ้าที่กำลังทำงานในจิ You ตใจ say, I'm a good person. ผมเป็นคนดี Like the moon said, I have light. เหมือนดวงจันทร์พูดกับตนเองว่ามีความสว่างพอ You can't say that. ก็พูดไม่ได้ We must be humble and recognize our light and our goodness comes only from God. เราต้องทอมตัวลงและเข้าใจว่าความสว่างสิ่งที่ดีที่อยู่ในชีวิตของเราเกิดจากพระเจ้าเท่านั้น Now look at Revelation chapter 21. วิวรณ์บทที่ 21
verse 22. ข้อที่22ที่บอกว่าข้าพเจ้าไม่เห็นมีพระวิหารในนครนั้นเพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าทรงฤทธิ์อานุภาพสูงสุดและพระเมสเซนั่นแหละเป็นพระวิหารในนครนั้นขอบคุณครับ This is referring to the New Jerusalem. We might call it heaven. อันนี้พูดถึงสวรรค์หรือเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ And this is after everything is finished. อันนี้เป็นสิ้นสุดเวลาของโลก This is what we call eternity. อันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่านิรันดร And in the New Jerusalem, there is no temple. และในเมืองเยรูซาเล็มใหม่ก็ไม่มีวิหาร But in verse 23, there is something else that is missing. แต่ในข้อที่23เราเห็นว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งข้อที่23ที่บอกว่านครนั้นไม่จำเป็นต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์เพราะว่าพระสิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่างของนครนั้น So when everything is over, ก็เมื่อเป็นสิ้นสุด the sun will be no more. ดวงอาทิตย์จะไม่อยู่ And who will be in its place? และใครจะอยู่แทน Jesus will be in its place. พระเยซู But this is one eternal day. แต่อันนี้เป็นวันหนึ่งที่จะอยู่ตลอดเป็นนิจ Because the sun will never go down. เพราะดวงอาทิตย์จะไม่ขึ้นและลง There will never be night. ไม่มีความมืด Because Jesus will always be there. เพราะพระเยซูคริสต์อยู่สม่ำเสมอ Right now, he's not with us ตอนนี้พระเยซูคริสต์ไม่อยู่กับเรา on the earth. บนโลก But at that day, he will be with us forever. แต่ในวันนั้นพระเยซูคริสต์จะอาศัยอยู่กับเราตลอด And we might be represented by the moon. ก็เราอาจจะเปรียบเทียบเราเป็นดวงจันทร์ But when Jesus is there, there won't be a moon either. แต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเมื่อพระเยซูคริสต์อาศัยอยู่ก็ไม่มีดวงจันทร์ด้วย People will only see the light of Christ. เราจะแค่เห็นความสว่างของพระองค์เอง And we will see his light forever. และเราจะเห็นความสว่างของพระองค์ตลอดเป็นนิจ So we know that our God created the sun and the moon and the stars. เรารู้ว่าพระเจ้าของเราก็ทรงสร้างดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดวงดาวต่างๆ But I want you as a Christian to remember แต่ผมอยากให้คุณซึ่งเป็นคริสเตียนจะจำไว้ว่า that when you see the sun and when you see the moon, that God put those things in there to remind us of who we are. ที่เมื่อเรามองเห็นดวงอาทิตย์เราเห็นดวงจันทร์ก็เราจะพระเจ้าสร้างสิ่งนั้นเพื่อเรานึกถึง He used the sun to remind us of himself. พวกเรานึกถึงดวงอาทิตย์ก็เปรียบเสมือนเป็นพระองค์เอง And he used the moon to remind us of ourselves. และดวงจันทร์ก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นเราเอง To shine light upon a dark world. เพื่อส่องสว่างในโลกที่อยู่ในมืด Okay, you can pray. โอเคก็เราจะอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณสำหรับความจริงที่เราได้ยินเช้านี้และเราขอพระองค์ทรงเปิดใจยอมรับที่เราเป็นดวงจันทร์และเราจะทำเหมือนลอยกระทง2 วันที่แล้วจะให้ทุกคนเห็นชัดและทุกคนประทับใจที่มีสว่างที่อยู่บนโลกโดยพระสิริของพระเจ้าที่แสดงโดยเราขอพระองค์ทรงช่วยเราถ่อมตัวเดินในความจริงนี้เราอธิษฐานขอบคุณในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน